ใจมากเลยครับนี่คือเสียงน้องเน่ๆนะครับใครๆก็ตกใจก็เห็นเด็กเล็กๆนึกว่าเป็นผู้หญิงเรียบร้อยผู้หญิงไทยแล้วอยู่ดีๆก็แต่ทีนี้ผมอยากจะให้ดูอะไรนิดหนึ่งนะครับเพราะคิดว่าเป็นเคล็ดลับที่จะสามารถถ่ายทอดซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยในอนาคตต่อไปจนถึงทุกจุดบนโลกนี้นะครับสวัสดีครับปลื้มครับภูมิใจมากครับเราคิดว่าคนไทยทุกคนน่าจะภูมิใจมากวันนี้กับน้องเนเน่ครับซึ่งเป็นเด็กอายุ15ปีมาจากภูเก็ตจริงๆน่าจะ16แล้วครับเพราะบอกว่าวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดของน้องเนเน่ครับน้องเนเน่ก็เป็นนักร้องที่มาจากภูเก็ตในประเทศไทยครับแล้วไปประกวดรายการ America's Got Talent หรือ AGT ที่สหรัฐอเมริกาเรื่องรายการ Got Talent ก็ถือว่าเป็นรายการที่ดังที่สุดที่จะแสดงความชำนาญความสามารถของคนที่มีพรสวรรค์ทางด้านดนตรีการแสดงแต่ถ้าสามารถขึ้นเวทีอยู่สหรัฐอเมริกาถือว่าเป็นจุดยอดของการประสบความสำเร็จกับรายการนี้แล้วเห็นพอน้องเนเน่ขึ้นเวทีของ America's Got Talent ที่สหรัฐอเมริกานะครับเสือทุกคนก็อึ้งทีนี้ผมต้องระมัดระวังนิดนึงครับเนื่องจากว่าไม่อยากจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์ของ America's Got Talent ค่อนข้างโหดนะครับกับทั้งการถ่ายทอดภาพนี้กับเสียงเพลงนะครับแต่ผมอยากจะให้เห็นบางอย่างซึ่งไม่ได้เป็นในการร้องเพลงนะครับแต่เป็นเรื่องการสื่อสารกับการใช้ภาษานะครับถ้าอยากจะฟังน้องเนเน่ร้องเพลงก็สามารถกดลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเราจะดูลิงก์ดั้งเดิมของ AGT ครับแต่ทีนี้ผมอยากจะให้ดูอะไรนิดหนึ่งนะครับเพราะคิดว่าเป็นเคล็ดลับที่จะสามารถถ่ายทอดซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยในอนาคตต่อไปจนถึงทุกจุดบนโลกนี้นะครับตกใจมากเลยครับนี่คือเสียงน้องเน่ๆนะครับใครๆก็ตกใจก็เห็นเด็กเล็กๆนึกว่าเป็นผู้หญิงเรียบร้อยผู้หญิงไทยแล้วอยู่ดีๆก็อย่างกับปีศาจเข้าครับก็ตกใจก็ดูภาพนี้นะครับจริงๆผมเปิดเพลงนานกว่านี้ไม่ได้ไม่อยากจะโดนครับแต่ลองดูสิครับอันนี้คือภาพที่น่าภูมิใจมากครับแล้วทุกคนที่นั่งอยู่เขาอึ้งอยู่เขาอินมากครับสิ่งแรกที่อยากจะให้ฟังนะครับก็ลองดูการแนะนำตัวครับ Hello, how are you? What is your name? My name's Nene. How old are you? Where are you from? I'm from Phuket, Thailand. Oh, my favorite! ภูเก็ตไทยแลนด์นะครับอยากจะให้สังเกตนิดนึงครับขนาดโซเฟียเวกาล่าเองครับผมว่านะภาษาอังกฤษของโซเฟียเวกาล่าด้อยกว่าของน้องเนเน่แต่เขาก็ยังสามารถถึงจุดนี้สูงสุดของความเป็นดารากับบรรดาเจ้าของภาษาอังกฤษก็นี่เป็นจุดหนึ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากในเวทีอินเตอร์ครับบางทีถ้าอยู่ในประเทศไทยก็มีแต่คนไทยทั้งนั้นแล้วใครเหม็นขี้หน้าไม่ชอบปุ๊บก็อนาคตก็ดับแต่ทีนี้ถึงแม้ว่าภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงมากของโซเฟียสกาล่าเองเขายังสามารถดังได้ถึงขนาดนี้ครับพอพูดกับน้องเนเน่ก็เวลาเขาพูดภาษาอังกฤษผมรู้สึกเพลินมาก I'm 15 years old, and tomorrow's my birthday, so I'll be 16. โหดูรู้สึกแบบล่าเริงเพลินๆเวลาฟังเขาพูดครับถามว่าเขาเป็นเจ้าของภาษาอังกฤษไหมไม่ได้เป็นครับแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นวิธีการพูดภาษาอังกฤษ1ฟังดูดีมากฟังเพราะมากมีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยครับซึ่งเราสามารถภูมิใจในตัวเขาได้เขาเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยแต่เป็นสิ่งที่น่ารักมากครับพอฟังแล้วก็ถ้าพูดเหมือนเจ้าของภาษาอังกฤษอาจจะไม่โดนใจขนาดนี้แต่เห็นเขาพูดโหอยากฟังมากครับ I'm very nervous a little bit, but it's my dream to be AGT. ดูสิเขาสามารถสร้างความสัมพันธ์ได้ดีมากกับผู้ชมครับปลื้มจริง So today I came with my father. ๆก็ในฐานะที่ผมเป็นคุณพ่อด้วยผมคิดว่าโชคดีนะครับที่มีลูกสาวที่เก่งขนาดนี้มันน่าภูมิใจมากครับแล้วลองดู reaction นะครับผมเปิดเพลงไม่ได้แต่อยากจะเปิดนิดนึงให้ดูโอ้โหดูสีหน้าครับนี่แหละสีหน้าของคนต่างประเทศกับเด็กไทยครับภูมิใจไหมล่ะ
โอ้โหดูคุณพ่อคนลุก คนลุกจริงๆเขาคงภูมิใจมากครับ แล้วพอถึงเวลาประเมินครับ You're the very talented and really good in this competition. You are such a surprise. such a surprise เขาบอกว่ามันน่าตกใจมาก เขาคาดไม่ถึงว่าภาพพจน์ของเด็กเล็กๆแบบนี้อยู่ดีๆก็จะน่าตกใจขนาดนี้ ก็เป็นความประทับใจอย่างดี แล้วอยู่ดีๆเมลบีบอกว่า You're like a match made in heaven. เขาบอกว่าเขาเป็น match made in heaven หมายความว่าเขามีความสามารถทางด้านการเล่นดนตรี การร้องเพลงกับการแสดงออกที่เข้ากันได้มันครบชุดเลย ก็ถือว่าเขาจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง แล้วคุณไซมอนนะครับไซมอนเป็นคนที่พูดตรงบางทีตรงเกินไป บางทีก็จะพูดจนคนเสียใจ แต่ลองดูว่าคุณไซมอนพูดว่าอะไร Even the fact it was all a bit messy. ถึงแม้ว่ามันลกนิดนึงคุณไซมอนอาจจะหมายความว่า ถึงแม้ว่ามันไม่ได้เป๊ะๆถึงแม้ว่าภาษาเวลาพูดคุยกันไม่ได้100%หรือเวลามีการแสดงทุกวินาทีทุกขั้นตอนของการแสดงมันไม่ได้แพลนล่วงหน้า It actually made, for me, the audition really good. เขาถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาตินั้นของน้องเน่เน่เป็นปัจจัยเคล็ดลับที่ทำให้เขาสามารถประสบความสำเร็จได้ แล้วสุดท้ายก็ได้ yes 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 all the way เขาเข้ารอบก็คงน่าตื่นเต้นที่จะดูว่าเดี๋ยวอนาคตต่อไป อนาคตของน้องเนเน่ทั้งในรายการนี้ แล้วในชีวิตต่อไปจะเป็นยังไง แล้วลองดูคอมเมนต์ต่างๆผมเห็นในนี้ she didn't just audition she showed how her concerts are gonna look like เขาไม่ได้เป็นแค่ audition เมื่อกี้เขาจะให้เห็นว่าต่อไปเวลาขึ้นเวทีเวลามีการแสดงในอนาคตต่อไปมันจะเป็นยังไง ทุกคนกำลังอินมาก congratulations Thailand from your lovely neighbor Philippines amazing voice ขนาดคนฟิลิปปินส์กำลังชื่นชมคนไทย ดีจัง go go Thailand support from Southeast Asia อันนี้เป็นคำสนับสนุนจากอินโดนีเซียครับ ก็ดีจัง มีคุณพ่อบอกว่าในฐานะที่เป็นคุณพ่อ ผมคิดว่าคุณพ่อน่าจะภูมิใจมากที่มีลูกสาวแบบนี้ เขาสามารถ own the stage หมายความว่าเวทีเป็นของเขาเลย เวลาเขามีการแสดง เขามี presence ที่เลิศประเสริฐครับ ต้องดูสิ I have not watched AGT for years and this is the reason I'm back ไม่ได้ดูรายการนี้มานาน แต่อันนี้คือสาเหตุที่กลับมาดูรายการเพราะอยากจะดูน้องเนเน่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากน่าภูมิใจปลื้มจริงๆกับน้องเนเน่นะครับแล้วหวังว่าจะได้เป็น soft power ที่ดีกับประเทศไทยอยู่เวทีโลกนะครับใครจะไปรู้มีทั้งเนเน่มีทั้งลิซ่าสักพักหนึ่งทั่วโลกอาจจะอยากเข้ามาเรียนทั้งภาษากับวัฒนธรรมไทยด้วยหวังว่านะถ้าพูดถึงเรื่องภาษากับวัฒนธรรมไทยครับถ้ารู้จักต่างชาติที่อยากรู้มากยิ่งขึ้นเรื่องทั้งภาษากับวัฒนธรรมนะครับผมเขียนหนังสือเรื่องนี้ก็คือเป็น Cracking Thai Fundamentals an operating system for your mind ซึ่งเวลาต่างชาติเข้ามาอยากเรียนภาษาไทยบางทีเขาอาจจะเรียนแบบฝรั่งเรียนเขาเรียนแบบผิวเผินแต่ไม่ได้เข้าใจถึงหัวใจกับรากของทั้งภาษากับวัฒนธรรมผมก็เลยพยายามตอบคำถามทุกๆเรื่องที่ผมฟังมาจากต่างชาตินะครับก็ถ้ารู้จักต่างชาติที่กำลังอาศัยอยู่ในประเทศไทยหรือจำเป็นต้องรู้เรื่องมากยิ่งขึ้นทั้งภาษากับวัฒนธรรมไทยก็ส่งลิงก์ไปให้เขามาซื้อสักเล่มหนึ่งได้นะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกท่านที่ได้กดไลค์ติดตามแล้วค่อยเจอกันรอบหน้านะครับสวัสดีครับ